ลองนึกภาพว่าคุณเป็นกษัตริย์ของประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคุณสร้างวิหารสร้างรูปปั้นส่งเรือออกไปค้าขายกับดินแดนที่อยู่ไกลออกไปหลายพันกิโลเมตรและปกครองประเทศมานานเกือบ20 ปีแล้ววันหนึ่งหลังจากคุณตายมีใครบางคนพยายามทำให้โลกลืมว่าคุณเคยมีตัวตนรูปปั้นถูกทุบชื่อถูกขูดออกจากหินภาพของคุณถูกทำลายและเรื่องราวของคุณค่อยๆหายไปจากความทรงจำของผู้คนนี่ไม่ใช่เรื่องแต่งแต่มันเกิดขึ้นกับฟาโรห์หญิงคนหนึ่งของอียิปต์ชื่อของเธอคือฮัตเชปสุดยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดสิ่งที่น่าสนใจก็คือฮัตเชปสุดไม่ได้เป็นเพียงราชินีที่นั่งอยู่ข้างบัลลังก์เธอกลายเป็นฟาโรห์ผู้มีอำนาจสูงสุดของอียิปต์และในช่วงเวลาที่เธอปกครองประเทศไม่ได้กำลังล่มสลายตรงกันข้ามอียิปต์กำลังรุ่งเรืองและเธอกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนคนรุ่นหลังยังต้องเดินทางไปดูแต่ถ้าเธอประสบความสำเร็จขนาดนั้นทำไมหลังจากเธอตายจึงมีคนพยายามลบเธอออกจากประวัติศาสตร์วันนี้เราจะย้อนกลับไปประมาณ 3,500 ปีเพื่อหาคำตอบของคำถามนี้กันฮัตเชปสุดเกิดในราชวงศ์ที่ 18 ของอียิปต์เธอเป็นพระธิดาของฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 1และต่อมาแต่งงานกับฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 2ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างพระมารดาของเธอเมื่อฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 2เสียชีวิตฮัตเชปสุดกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ให้กับฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 3ซึ่งในเวลานั้นยังเป็นเด็กแต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นเพราะฮัตเชปสุดค่อยๆเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากผู้สำเร็จราชการมาเป็นผู้ปกครองร่วมและท้ายที่สุดเธอรับตำแหน่งกษัตริย์หรือฟาโรห์อย่างเต็มรูปแบบหลักฐานจากวัตถุและจารึกจำนวนมากแสดงให้เห็นว่าเธอใช้พระนามราชบัลลังก์มาอัดคาเร่และปรากฏในภาพแบบฟาโรห์โดยบางครั้งถูกแสดงด้วยเครื่องแต่งกายและสัญลักษณ์ที่ตามธรรมเนียมเป็นของกษัตริย์ชายสำหรับคนในยุคนั้นการที่ผู้หญิงขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่ฮัตเชปสุดไม่ได้พยายามปกครองด้วยการต่อต้านธรรมเนียมทุกอย่างเธอกลับใช้ภาษาและสัญลักษณ์ของอำนาจแบบฟาโรห์เพื่อทำให้ตำแหน่งของเธอเป็นที่ยอมรับในรูปสลักบางชิ้นเธอปรากฏเป็นผู้หญิงอย่างชัดเจนขณะที่รูปอื่นแสดงเธอในรูปแบบฟาโรห์พร้อมเครื่องแต่งกายของกษัตริย์รวมถึงเคราพิธีกรรมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งฟาโรห์ไม่ใช่หลักฐานว่าเธอต้องการปลอมตัวเป็นผู้ชายอย่างที่เรื่องเล่าสมัยใหม่บางครั้งชอบพูดแต่สะท้อนว่าศิลปะอียิปต์มีภาษาทางการเมืองของมันเองและฮัตเชปสุดใช้ภาษานั้นเพื่อประกาศว่าเธอคือผู้ปกครองของแผ่นดินสองฝั่งแล้วฮัตเชปสุดทำอะไรในฐานะผู้ปกครองหนึ่งในเรื่องที่โดดเด่นที่สุดคือการเดินทางไปยังดินแดนที่ชาวอียิปต์เรียกว่าพุนต์ดินแดนแห่งนี้มีชื่อเสียงจากสินค้าหรูหราเช่นกำยานหมดยอบไม้หอมงาช้างและสินค้าจากโลกแอฟริกาตะวันออกการเดินทางครั้งนี้ถูกบันทึกไว้บนผนังวิหารของฮัตเชปสุดที่เดร์เอลบารีและสิ่งที่น่าทึ่งคือภาพสลักไม่ได้แสดงเพียงเรือหรือสินค้าแต่ยังแสดงผู้คนบ้านและภูมิประเทศของพุนต์ด้วยปัญหาคือเรายังไม่สามารถระบุตำแหน่งของพุนต์ได้อย่างแน่นอนนักวิชาการเสนอหลายพื้นที่ในแอฟริกาตะวันออกและบริเวณทะเลแดงและการถกเถียงนี้ยังคงดำเนินอยู่จนถึงปัจจุบันและนี่คือจุดที่เรื่องของเธอเริ่มน่าสนใจขึ้นไปอีกเพราะฮัตเชปสุดสร้างวิหารศพขนาดมหึมาที่เดร์เอลบารีวิหารแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรมแต่มันคือการประกาศตัวตนทางการเมืองของเธอผ่านสถาปัตยกรรมลองคิดดูว่าในโลกที่ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีโทรทัศน์และไม่มีอินเทอร์เน็ตวิธีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในการบอกผู้คนว่าฉันคือผู้ปกครองก็คือการสร้างสิ่งที่ใหญ่โตจนไม่มีใครมองข้ามได้และฮัตเชปสุดก็ทำเช่นนั้นวิหารของเธอยังคงยืนอยู่ในหุบเขาของทีฟส์จนถึงทุกวันนี้ฮัตเชปสุดเสียชีวิตและทุตโมซิสที่ 3กลายเป็นผู้ปกครองหลักของอียิปต์
แต่ประมาณ2 ทศวรรษต่อมาสิ่งผิดปกติก็เกิดขึ้นรูปปั้นของฮัตเชปสุดถูกทำลายหลายชิ้นถูกทุบเป็นส่วนๆและชื่อของเธอถูกลบออกจากอนุสรณ์สถานบางแห่งนักโบราณคดีของ The Metropolitan Museum พบชิ้นส่วนของรูปปั้นเหล่านี้ในบริเวณใกล้วิหารของเธอในช่วงการขุดค้นในศตวรรษที่ 20 หลักฐานจึงชัดเจนว่าการทำลายเกิดขึ้นจริงแต่คำถามที่ว่าทำไมยังไม่ง่ายอย่างที่เรื่องเล่าบางเรื่องบอกเรามักได้ยินเรื่องว่าทุตโมซิสที่ 3 เกลียดฮัตเชปสุดและต้องการแก้แค้นแต่หลักฐานไม่ได้พิสูจน์เรื่องนั้นอย่างง่ายๆนักวิชาการเสนอว่าการทำลายชื่อและรูปของฮัตเชปสุดอาจเกี่ยวข้องกับการเมืองของราชวงศ์การจัดลำดับความชอบธรรมของผู้สืบทอดหรือความต้องการทำให้ลำดับการสืบราชบัลลังก์ดูเป็นไปตามแบบแผนมากขึ้นและที่สำคัญการทำลายไม่ได้เกิดขึ้นทันทีหลังการเสียชีวิตของเธอแต่น่าจะเกิดขึ้นประมาณ20 ปีต่อมานี่ทำให้เรื่องซับซ้อนกว่าคำว่าฟาโรห์ชายเกลียดฟาโรห์หญิงมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผู้ทำลายความทรงจำของเธอคาดไม่ถึงพวกเขาทุบรูปปั้นได้แต่พวกเขาไม่สามารถทำลายทุกอย่างได้จารึกบางส่วนยังคงอยู่ชิ้นส่วนรูปปั้นยังคงอยู่วิหารยังคงอยู่และเมื่อเวลาผ่านไปนักโบราณคดีก็เริ่มต่อชิ้นส่วนเหล่านั้นกลับเข้าด้วยกันราวกับจิ๊กซอว์ขนาดยักษ์และฮัตเชปสุดก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในประวัติศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์และในงานวิชาการเธอไม่ได้เป็นเพียงราชินีผู้ถูกลืมแต่เป็นหนึ่งในสตรีที่ทรงอำนาจที่สุดของอียิปต์โบราณและเป็นผู้ปกครองที่มีรัชสมัยยาวนานและประสบความสำเร็จเรื่องของฮัตเชปสุดจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อ 3,500 ปีก่อนมันคือเรื่องของความทรงจำใครมีอำนาจในการกำหนดว่าใครจะถูกจดจำและใครจะถูกลืมวันนี้เราอาจคิดว่าประวัติศาสตร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วและเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ความจริงคือเรารู้จักอดีตผ่านหลักฐานที่หลงเหลืออยู่และบางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดกลับเป็นสิ่งที่ใครบางคนพยายามทำลายฮัตเชปสุดเคยถูกพยายามลบออกจากประวัติศาสตร์แต่หลายพันปีต่อมาเรากลับรู้จักชื่อของเธอมากขึ้นกว่าเดิมแล้วบางทีนี่อาจเป็นบทเรียนที่น่าสนใจที่สุดของประวัติศาสตร์เพราะคนเราสามารถทำลายรูปปั้นได้แต่ไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งที่คนรุ่นหลังจะค้นพบได้แล้วถ้าวันนี้เราพบหลักฐานของอารยธรรมโบราณที่ใครบางคนพยายามลบออกไปอีกครั้งเราจะรู้ได้อย่างไรว่ากำลังมองเห็นประวัติศาสตร์หรือกำลังมองเห็นสิ่งที่เหลือรอดจากการถูกลบกดติดตามเรื่องเล่ารอบโลกไว้เพื่อไปเปิดหน้าประวัติศาสตร์ด้วยกันแล้วพบกันใน EP ต่อไป